รีวิวก๋วยเตี๋ยวราคา50 บาทมาดูสิว่าราคา50 บาทในปีพศ 2568 นี้จะได้มากน้อยแค่ไหนนี่เลยสวดจาน ก่อนกินขอหยอดซีอิ๊วหวานนิดนึงนะเพราะว่ามันอร่อยนี่ก็คือน้ำตกที่ให้เยอะมากๆเทออกมาล้นจานเครื่องปรุงอย่างอื่นใส่มาบ้างแล้วก็เหลือแค่เหยาะพริกไทยแล้วก็พริกป่นเพื่อความอามูมิและแล้วก็โคเลนิดหน่อยกินโลดพร้อมสวบ